วันนี้ครับ Beer Foodie Channel เราพามาจั่วราเมงที่ดีที่สุดในกรุงเทพ10 ร้านทั้ง 4 แบบของราเมงโชยุราเมงเคียวราเมงมิโซะราเมงทงคัตสึราเมงเราพาไปครบทุกสไตล์ทุกประเภทคัดมาแล้วเนื้อเน้นไม่ดีจริงเราไม่เอามาลงนะ ฟังมานานว่าพูดว่าอร่อยอย่างงู้นอย่างนี้จะอร่อยจะแค่ไหนกันวะอันนี้เราลองไปกินกัน Let's do this. ส่วนตัวเนี่ยผมจะเป็นคนที่ชอบกินราเมงมาก ใช่ กินมาเยอะมากเอาในเมืองไทยนะในกรุงเทพอะกินมาครบทุกร้านแล้วก็ยังได้เลยพูดงั้นเลยมั่นใจเลยแหละ พอตัว เลือกกินอาหารได้แค่อย่างเดียวจะเลือกราเมงนี่แหละแบบนั้นเลย ถ้าเราอยากกินข้าวไม่เบื่อมั้ย ก็เราเลือกได้แค่อย่างเดียวไงสมมุติว่าให้ตังค์1,000 ล้านแล้วกินได้แค่อย่างเดียวทั้งชีวิตไง ใครอยากให้ เอาเผื่อมีคนนะเผื่อเศรษฐีให้อ่ะเผื่อเสีย เฮ้ยช่างเอาดิคิดไป ร้านที่เราจะพาไปทั้งหมด10 ร้านรับรองคัดมาแล้วเน้นไม่ดีจริงเราไม่เอามาลงนะอันไหนไม่ดีอันไหนด่าเราไม่ลงเราลงที่เราคัดมาแล้วของดี ไหนไม่ดีเราก็ไม่ไป อันไหนไม่ดีเราก็ไม่ไป เออ ไม่ให้เสียเวลา Nope. วากิวราเมงวากิวร้านนี้นี่เพิ่งเปิดไม่นานเท่าไหร่ประมาณ2 ปี ขึ้นชื่อที่สุดคือโชยุราเมงแล้วก็นางโยย่ามาสึโซบะราเมงแห้งราเมงคุกมักจะมีคำว่าไต้หวันนีสนะไต้หวันมาสึโซบะคิดว่ามาจากไต้หวันเปล่ามาจากญี่ปุ่นนี่เป็นร้านอยู่ในเมืองนางโยย่านี่แหละนะคือความเข้าใจของคนญี่ปุ่นก็ทำแบบให้แบบใส่พริกใส่อะไรแบบเผ็ดๆใส่น้ำมันพริกอะไรเงี้ยคิดว่าเป็นไต้หวันลองนะแต่ที่ไต้หวันไม่ได้มีแบบนี้ไม่ได้คือคล้ายๆแต่ไม่ใช่อย่างมาสึโซบะอันนี้เขาก็จะมีแบบท็อปปิ้งเนาะก็จะเป็นมีต้นหอมมีกุ้ยช่ายมีไข่ดิบอันนี้นี่ญี่ปุ่นจ๋าๆเลยเนาะแล้วก็มีหมูสับผัดแล้วก็มีผงปลาแห้งซอสเนี่ยจะทำมาจากมีโชยุมีน้ำส้มสายชู มีราอยู่เป็นน้ำมันพริกของญี่ปุ่นนะก็มาจากคำว่าภาษาจีนล่าโหยล่าเผ็ดโหยน้ำมันเผ็ดเมนูนี้นี่ก็หากินยากเหมือนกันในเมืองไทยมีไม่เยอะเท่าไหร่ วันนี้ครับอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับที่เรื่องใหญ่เลยคือเรื่อง ส่วนโชยุวันนี้อดแดกครับ หมดใช่ไหม ซุปหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่รอบหน้าได้ จะแฉะกันนะ อืมอันเนี้ยบอกเลยโดนใจคนไทยเผ็ดก็ได้เลยเนาะแบบมันเผ็ดทั้งพริกป่นเผ็ดทั้งน้ำมันพริกอะแล้วพวกกลิ่นเกินอะมันคล้ายๆแบบพวกอาหารไทยอาหารจีนเหมือนกันนะซอสมันอะคล้ายๆพวกเหมือนผัดซีอิ๊วผัดน้ำมันหอยให้เข้าใจง่ายๆนะจะประมาณนั้นเลย พอทุกอย่างมันคลุกเข้ากันอะเดี๋ยวมันส่งเสริมกันอะว่าไอ้พวกมันนี่เนาะตัดด้วยความสดชื่นกุยช่ายขิงต้นหอม ชอบต้นหอมแม่งจัดเต็มมาเลย อย่างต้นหอมบูมเลยชอบกินต้นหอมเลยชอบมากดีเข้ากันมันฮาร์โมนีมันเป็นทีมเวิร์กอะ รสเนี่ยออกไปโทนรสลิ้นคนไทยเลยคือออกแนวแบบพวกกะเพราอะเผ็ดไม่มากอะแต่ก็ให้รู้ว่าเฮ้ยมันมีความเผ็ดอยู่นิดนึงแต่ตัวน้ำมันเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันคือมันก็มีความมันของน้ำมันของมันปรุงมันเส้นเนี่ยก็เด้งชูลิ้นอร่อย ส่วนพวกผักเนี่ยก็กินเข้าไปเนี่ยคือโดนผักแน่นอนอ่ะแล้วทำให้เราแบบทุกคำที่เรากินเนี่ยมันก็ได้แบบสัมผัสรสผักนะข้าวกินของผักอ่ะอร่อย แต่ถ้าใครไม่ชอบมันก็อาจจะไม่ชอบมิโซะราเมงเขาใส่มิโซะ3 ชนิดเลยนะฮะไหนลองชิมมิโซะกันเลยอย่างแรกโอ้โหเชี่ยเยตามอนมันสมูทมากมันปุ๊บหายเลยมิโซะที่อื่นอ่ะมันจะรู้สึกแบบความเป็นถั่วๆมันจะแบบกลิ่นถั่วๆจะบอกว่าหืนก็ไม่เชิงประมาณนั้นนะอันนี้ไม่มีกลิ่นเฮ้ยนี่กินแล้วลึกไปเลยหายไปเลยลองชิม
กลืนกันไปเลย ไม่ได้รู้สึกว่ามันกินยากเลยใส่หลอดดูดได้เลยเอางี้ดีกว่า ใส่หลอดดูดได้เลยเอางี้ดีกว่า โอ้โห จริงๆใส่หลอดดูดได้เลยอันเนี้ยลองชิมดูคุณจิตดีคุณไม่เชื่อคุณลองชิมดู อ่ะมันมาพร้อมกันเลยรสชาติอ่ะเค็มแล้วก็หวานอ่ะแล้วมันหอมของถั่วป่ะใช่ไหมถั่วอะไรไม่ใช่ถั่วนี้ ถั่วเหลือง ถั่วเรือเหรอคอยทีนึงโอ้โหรสชาติแม่งเนียนมากอะ เนี่ยบอกแล้วใส่หลอดดูดได้เลยบอกแล้ว มันคือเรารู้ว่ารสอะไรแต่มันไม่ได้แบบมันมาพร้อมกันเลยคือสมูทมากโอ้ยจะซวกเส้น เส้นเนี่ยมันดูดซุปขึ้นมา แล้วมันทำให้มันมีรสของซุปด้วยอะ เรากินเส้นแบบนี้เราไม่ต้องซดน้ำซุปอะเวลาที่เราดูดเส้นขึ้นมาเหมือนเราดูดน้ำซุปขึ้นมาด้วยอะ ถูกต้อง ขนาดนั้นเลยกินอย่างบางทีบะหมี่อย่างเงี้ยก๋วยเตี๋ยวบางทีมันไม่ดูดน้ำซุปขึ้นมานะมันอืดเลยแต่มันรสน้ำซุปมันหายไปแต่นี่มันซุปมันเกาะเส้นมาเลยนะ นะเราก็เปื่อย เหลาชาชูดิมาตรฐาน มันเปื่อยหมดเลยอ่ะคือมันหายไปเลยอะไม่เหลืออะไรเลย กระดาษทรายประสาททรายเลยกระดาษทราย กระชาก ไม่เหลืออะไรเลย อร่อยเลย ร้านเนี้ยอร่อยไปหมดทุกอย่างเลย นี่มันไม่ใช่คนแล้ว นี่มันขายวิญญาณให้ปีศาจแล้วทำอะไรก็อร่อยอะขนาดว่าเขาไม่ได้ขายละมิโซะเนี่ยเป็นแบบเมนูขึ้นชื่อนะครับขึ้นชื่อเรื่องโชยุเรื่องมาเซโซบะนี่อันนี้เป็นพระรองนะพระรองยังขนาดนี้นะคุณว่าพระเอกจะขนาดไหนอ่ะคุณโชยุราเมงในร้านนี้เนี่ยให้แบบต้นๆอ่ะท็อปร้านนี้เคยมีความพิเศษเขาจะใส่แบบพวกปลาแห้งพวกหอยเชลล์ตากแห้งเพิ่มความซับซ้อนกลมๆนอกจากโชยุแบบมาตรฐานนะฮะเขาจะมีโชยุแบบพิเศษเพิ่มความหรูหราใส่ทัฟเฟิลมีสองเวอร์ชันนะฮะคุณจิตดีครับมีแบบใส่ทัฟเฟิลแบบธรรมดาแล้วก็เป็นแบบขูดมานิดๆหน่อยๆเป็นแบบเกล็ดเล็กๆแล้วก็ใส่น้ำมันทัฟเฟิลแล้วก็จะมีแบบทัฟเฟิลเอ็กซ์ตรีมคือขูดทัฟเฟิลแบบฝานใส่มาเป็นดอกๆเลยเต็มชาม แพงไปอีก 900 โอ้เคยสั่งยัง เคยสั่งแบบทัฟเฟิลแบบปกติ450โชยุเนี่ยโชยุธรรมดากับโชยุที่ใส่ทัฟเฟิลอ่ะเขาไม่ได้ทำเหมือนกันแค่ใส่ทัฟเฟิลเพิ่มไปนะเขามีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดทัฟเฟิลใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีการเปลี่ยนท็อปปิ้งเปลี่ยนจากโชยุธรรมดาเป็นโชยุที่คล้ายๆแฮมมันจะรสมันจะเค็มเหมือนแฮมเลยซุปเนี่ยถ้าเป็นตัวโชยุธรรมดาเนี่ยนะเค็มนำหน่อยรสโชยุจะโดดหน่อยปลาแห้งจะบางลงแล้วก็แต่ถ้าเป็นของโชยุทัฟเฟิลเนี่ยโชยุจะอ่อนลงให้เค็มน้อยลงรสปลาแห้งจะเด่นขึ้นทัฟเฟิลก็จะเด่นขึ้นเหมือนกันกลิ่นทัฟเฟิลก็จะหอมฟุ้งเลยอันนี้อร่อยหอมเห็นใส่ลุ้งเลยอันนี้เห็นถึงความใส่ใจนะฮะส่วนชิโอะก็จะมีเป็นเวอร์ชั่นพิเศษใส่ไข่หอยเม่น800 กว่าบาท โอ้กินเมนูเดียวก็กลับบ้านนะ คือเหมาะกับแบบอยากจะกินอะไรที่มันพิเศษจริงๆอ่ะอีกเมนูหนึ่งครับคุณผู้ชมครับคุณพลาดไม่ได้นี่ฮะมอสซึนาเบะหม้อไฟไส้วัวเมนูนี้นี่หากินยากมากในเมืองไทยมีแค่แบบพวกร้านที่เป็นแบบญี่ปุ่นจ้าญี่ปุ่นจ๋าเจ้าของคนญี่ปุ่นลูกค้าคนญี่ปุ่นทั้งร้านอะไรแบบนั้นหายากอันนี้เป็นรายไอเทมนะใครอยากลองหรือว่าใครเคยไปกินที่ญี่ปุ่นแล้วติดใจอยากจะกินที่นี่มีช่วงนี้ไปญี่ปุ่นไม่ได้อยู่ดีคุณจิตดี โควิดนะครับ ไม่มีตังค์แต่ถึงมีตังค์ก็ไปไม่ได้ครับติดโควิดจบไปแล้วกับร้านราเมงวาคิวนะฮะอยู่ตรงทองหล่อซอย51ไม่ใช่ทองหล่อซอย51ขออภัยสุขุมวิท51ทองหล่อไม่มีถึง51ซอยเดี๋ยวจะไปแล้วจะหลงมัน ไม่เจอ 51นี่ทะลุออกคลองมาแล้วชิมตามรอยกันดูได้ จนกว่าเราจะเจอกันใหม่
จุ่ม จุ่มไปฟื้นมาแล้ว คีบจุ่มกินนะโอ้โหเหรอ อันเนี้ยเหมาะกับผู้หญิงเลย ผู้หญิงชอบแน่นอน นะ นอกจากจะไม่อ้วนแล้วยังเพื่อสุขภาพด้วย ถ้าผู้ชายถ้าไหนพาแฟนมาก็เนี่ย เออ ให้ ใช่ ผู้ ใช่ หญิงได้ ใช่